เมนูไข่จะเป็นไข่ดาวไข่เจียวไข่ต้มไข่ตุ๋นคุณพ่อคุณแม่ก็กังวลกลัวน้องๆหนูๆจะเบื่อใช่ไหมคะวันนี้ Mom's Cooking มีเมนูไข่พับไส้กุ้งที่มีประโยชน์กับลูกน้อยวัยเริ่มเข้าเรียนมาฝากทั้งเรื่องของพัฒนาการร่างกายและพัฒนาการด้านการเรียนรู้ไปดูวิธีทำพร้อมๆกันเลยค่ะมาผัดไส้สำหรับทำไข่พับไส้กุ้งกันค่ะตั้งกระทะแล้วรอน้ำมันร้อนสักหน่อยใส่กระเทียมลงผัดให้หอมตามด้วยหอมใหญ่ผัดจนหอมใหญ่สุกใส่กุ้งลงผัดจนกุ้งสุกดีใส่แครอทถั่วลันเตาข้าวโพดลงผัดจนทุกอย่างเข้ากันปรุงรสด้วยซอสมะเขือเทศและเกลือผัดให้เข้ากันอีกครั้งใส่ภาชนะเตรียมไว้มาทำในส่วนของไข่พับกันต่อค่ะตีไข่ทำเหมือนจะทำไข่เจียวเลยนะคะแล้วนำลงทอดในกระทะกรอกไข่ให้เป็นแผ่นบางๆพอได้แผ่นไข่เจียวที่สวยงามแล้วตักไส้ที่เราผัดเตรียมไว้วางลงบนไข่แล้วพับครึ่งแผ่นแบบนี้ก็จะเสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะติดตามสูตรอาหารสำหรับลูกน้อยทุกช่วงวัยได้ใน Mom's Cooking กด Subscribe Kids Kitchen แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่ออัปเดตคลิปของเรานะคะ